วัสดีค่ะเรามาตอนที่ EP ที่3เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ถักขยายงานเป็นจำนวน1 2 3ดอกเต็มพอดอกที่4เราเริ่มจากฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราจะถักวนรอบใช่ไหมคะปกติเราขึ้นงานด้วยโซ่7เสร็จแล้วก็ให้ F ลงเว้น1หลักแล้วก็ปัก F ลง10หลักถัดไปเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายแถวที่2นี่ก็จะเหลือ F 10หลักนะคะขั้นงานด้วยโซ่7แล้วก็ F 10หลักขั้นงานด้วยโซ่7ถักมาจนถึงมุมนี้นะคะมุมที่1ตรงนี้นะคะเราจะทำการเชื่อมแขนค่ะแต่ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆท่านใดขึ้นงานตรงนี้ไซส์ใหญ่กว่าตามแบบนะคะเราขึ้นงาน4ดอกถ้าเพื่อนๆท่านใด5ดอกตรงนี้ก็ให้นับเป็น5ช่วงดอกนะคะคือเพื่อนๆจะเริ่มตรงช่วงดอกที่5นั่นเองค่ะแต่ของเราจะเริ่มช่วงดอกที่4เพราะเราเริ่มงานด้านหลัง4ดอกใช่ไหมคะหลังจากนั้นให้เราจับมุมนี้ค่ะมุมนี้ชนมุมนี้มุมนี้ก็ชนมุมนี้แล้วก็พับครึ่งนี่ค่ะงานเราก็จะตกคอวีตรงช่วงนี้พอดีฝั่งนี้ขึ้นงานด้วยโซ่7ใช่ไหมคะเราจะถักวนรอบวงแขนเลยค่ะแล้วก็มาจบด้วยโซ่3แล้วก็พอ2คอแล้วก็มาเชื่อมกับโซ่7นะคะเดี๋ยวเราจะพาถักในขั้นตอนต่อไปแต่ก่อนอื่นเราขอบอกว่าวิธีที่เราจะสาธิตนี้เป็นวิธีที่เราเข้าใจนะคะเข้าใจง่ายๆเลยก็คือมันสามารถถักได้สำหรับไซส์เล็กไซส์34ไซส์32อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปเพิ่มใต้วงแขนตรงนี้นะคะก็ถักวนมุมชนมุมไปเลยแล้วก็ถักความยาวตามต้องการแต่สาวน้ำมนต์จะถัก38ถึง40เราต้องการเพิ่มใต้วงแขนประมาณ2ดอกนะคะซ้ายขวาฉะนั้นเราจะมาเพิ่มห่วงตรงนี้ค่ะเราจะเริ่มถักห่วงนะคะในคอวีนี้เราจะเพิ่ม2ดอกเราจะใช้แค่7ห่วงค่ะแต่ตรงคอกลมน่ะเราจบตรงแถวแรกเลยเราถึงเพิ่ม8ห่วงเพื่อความลงตัวของงานนะคะเราจะปรับนิดหน่อยฉะนั้นเราจะออกจากลายตรงนี้ด้วยโซ่7ก่อน1 2 3 4 5 6 7เสร็จแล้วก็ปักลงไปในนี้เลยค่ะ x ลงไปเลยลงไปในมุมนะคะมุมที่1ตรงนี้เสร็จแล้วเราจะถักห่วงด้วยโซ่3แล้วก็พันเข็มค่ะปักลงที่เดิมปลดหมดห่วงที่1 2 3พันเข็มปักผ่าน2เส้นตรงนี้แล้วก็ดึงผ่านห่วงที่2เราจะทำทั้งหมด7ห่วงค่ะเราได้ครบทั้ง7ห่วงแล้วนะคะให้เราลูดงานจนถึงมุมอีกมุมนึงเลยนะคะถัดมาเลย x ลงไปในมุมนี่คือวงแขนของเรานะคะจากคอ V มุมที่1เชื่อมเข้าไปในมุมที่2ทีนี้เราก็จะถักออกจากมุมก็คือโซ่7แล้วก็ลงลายโซ่7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ลงในลายค่ะเว้น1หลักปักลงไปในหลักที่2แล้วก็ถัก F ให้ครบทั้งหมด10หลักนะคะในแถวนี้เว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายงัดเข็มมาด้านหน้าหรือตักด้านหน้านั่นเองค่ะหรือควักหน้านั่นเองแล้วแต่คนจะเรียกเนาะเราจะไม่พลิกงานกลับไปกลับมาแล้วนะคะเราจะถักวนเป็นวงกลมรอบตัวเลยทีนี้งัดมาให้สูงเท่ากันแล้วค่อยปลดนี่ค่ะออกจากลายก็โซ่7ฐานดอกถัดไปนะคะมันก็จะขึ้นตรงโซ่7นี่แหละเว้น1หลักปักในหลักถัดไปค่ะแล้วก็ถักให้ครบทั้ง10หลักแล้วก็โซ่7ถักในลายโซ่7ถักในลายนะคะถักมาจนถึงมุมฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมวงแขนกันค่ะแล้วถักออกจากมุมที่2ยาวมาจนถึงมุมที่3ให้เรา
ถักออกจากลายโซ่7แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ให้เรา x ลงไปในมุมทีนี้เราก็จะถักห่วงใต้แขนเป็นจำนวน7ห่วงนะคะถักโซ่3 F ลงในห่วงเดิมปลดห่วงที่1โซ่3 F แทงผ่าน2เส้นนี้ปลดห่วงที่2เราจะทำทั้งหมด7ห่วงเท่ากันกับฝั่งนั้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7เราถักได้ครบทั้ง7ห่วงแล้วก็รูดงานค่ะรูดงานมาถึงมุมที่4มุมสุดท้ายนะคะให้เรา x ลงไปในมุมวงแขนข้างนี้ของเราค่ะออกจากมุมก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ถักลงลายเว้น1หลักถักลงไป10หลักค่ะถักยาวมาจนสุดแถวค่ะทีนี้ตรงริมเราก็จะถักแบบนี้ค่ะฝั่งนี้ขึ้นด้วยโซ่7ใช่ไหมคะฝั่งนี้เราจะจบด้วยโซ่3แล้วก็พันเข็ม2ครั้งปักลงในโซ่ของแถวที่แล้วนะคะดึงขึ้นมาปลด2ปลด2แล้วก็ปลด2พอ2คอตรงนี้ก็แทนโซ่4บวกโซ่3ก็เทียบเท่าโซ่7ค่ะทีนี้เราจะทำการเชื่อมคอ V นะคะให้เรานับ1 2 3ปักลงในโซ่ที่4แล้วก็ดึงผ่านเราเชื่อมคอ V ติดกันแล้วนะคะตรงกลางอกพอดีในแถวต่อไปมันก็จะเป็นฐานดอกด้วย F ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ F ลงที่เดิมนะคะแล้วก็ตรงหลักนี้ก็จะเหลือ8หลักค่ะเราจะขึ้นงานตรงนี้เลย1 2 3แทน F ขั้นงานด้วยโซ่3เป็นโซ่6ค่ะแล้วก็ F ลงที่เดิมแต่เราจะสกิดเอาเส้นนี้มาด้วยเพื่อความแข็งแรงของงานนี่แล้วก็ปักดึงผ่านนี่นะคะเราก็จะได้สามเหลี่ยมเล็กๆตรงกลางอกเราจะขึ้นงานตรงนี้เสร็จแล้วออกจากนี้ก็โซ่3ถักลงในลายพันเข็มเว้น1หลักปักลงไป8หลักถัดไปค่ะตักด้านหน้านะคะงัดขึ้นมาหรือบางคนเรียกควักหน้านั่นเองค่ะ4 5 6 7 8เป็นหลักแรกกับหลักสุดท้ายแถวนี้จะเหลือ F 8หลักตรงนี้ก็โซ่3แล้วก็ถักฐานดอกถัดไปลงในโซ่4 1 2 3 4ปัก F ลงในโซ่4คันงานด้วยโซ่3 F ลงที่เดิมก็จะได้เหมือนทรงกลวยเล็กๆนะคะออกจากนี้ก็โซ่3เว้น1หลักแล้วก็ F ลงในหลักถัดไปให้ครบทั้ง8หลักนะคะแถวนี้นี่ค่ะให้ถักไปจนถึงตรงจุดมุมเดี๋ยวเราจะมาถักใต้วงแขนค่ะเราถักมาจนถึงมุมทีนี้เราจะถักเพิ่มดอกใต้วงแขนค่ะตรงนี้เป็นกลวยหรือฐานดอกนะคะเราจะถักออกไปก็โซ่3เหมือนฝั่งนี้ค่ะทีนี้ให้เราสมมุติว่าแถวที่แล้วมันเป็น10หลักใช่ไหมคะแถวนี้มันจะเป็น8หลักเราจะปัก F ลงในห่วงแรก4หลักค่ะ1 2 3 4แล้วก็หลักถัดไปอีก4หลัก1
2 3 4ตรงนี้เราก็จะเทียบเท่า F 8 หลักนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักออกจากลายก็คือโซ่3แล้วก็ทำฐานดอก1 2 3เราจะข้าม1ห่วงเราจะปักลงในห่วงถัดไปค่ะ F คันด้วยโซ่3 F ลงที่เดิมออกจากฐานดอกก็โซ่3แล้วก็มาถัก F 4 หลักลงใน2ช่องนี้นะคะช่องละ4 หลักเว้น1 หลักก่อนแล้วก็ F 4 หลักลงในช่องถัดไปหรือในห่วงถัดไปห่วงถัดไปก็ F 4 หลักนี่นะคะเราก็จะได้2 ดอกใต้แขนตรงนี้ก็จะเป็นดอกถัดไปก็จะผุดขึ้นตรงกลางออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ถักฐานดอกลงในโซ่4 F โซ่3 F ลงที่เดิมโซ่3แล้วก็ถักลงในดอกหรือในลายนี่ค่ะเว้น1 หลักตักหน้าทั้งหมดจะได้8 หลักออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ถักฐานดอกนะคะลงในโซ่4โซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะให้ครบทั้ง8 หลักทุกลายเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดใต้วงแขนฝั่งนี้เราถักยาวมาจนถึงใต้วงแขนอีกฝั่งนะคะออกจากนี้ก็โซ่3แล้วก็ F 4 หลักลงในห่วงแรกห่วงถัดไปก็4 หลักค่ะทั้งหมดจะได้8 หลักออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ถักฐานดอกเว้น1 ห่วงปัก F ลงห่วงถัดไปขั้นด้วยโซ่3 F ลงที่เดิมโซ่3แล้วก็เว้น1 ห่วงปัก F ลงห่วงถัดไป4 หลักแล้วก็ F 4 หลักลงในห่วงสุดท้ายนี่นะคะใต้วงแขนก็จะมี2 ดอกลืมบอกว่าถ้าใครต้องการเพิ่ม1 ดอกนะคะคุณก็เพิ่ม4 ห่วงค่ะแล้วก็ลง F ช่องละ2 หลักนั่นเองคุณก็จะได้ประมาณ8 ห่วงนะคะเฉลี่ยกันห่วงละ2 หลักนะคะออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ถักฐานดอกใหม่ในโซ่4 1 2 3 4ปักลงไปในโซ่4โซ่3แล้วก็ถักลงในลายค่ะเว้น1 หลักแล้วก็ถักลง8 หลักถัดไปนี่นะคะถักซ้ำๆแบบนี้ยาวไปจนถึงจุดเชื่อมคอวีกลางอกนะคะเราถักยาวมาจนถึงกลางอกเราจะจบแถวด้วยโซ่3แล้วก็ปักเข็มเข้าไปที่โซ่3ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่3นะคะแล้วก็ดึงผ่านตรงนี้ก็จะได้เป็นฐานดอกเหมือนที่ผ่านมาค่ะเราจบงานตรงนี้เราก็จะขึ้นแถวใหม่ตรงกลางสำหรับเพื่อนๆท่านใดไม่ต้องการรอยต่อด้านหน้านะคะก็สามารถตัดไหมเก็บซ่อนปลายไหมแล้วสามารถขึ้นงานด้านหลังได้เลยแต่เราจะถักต่อเนื่องไปเลยนะคะเพราะว่าลายนี้ค่อนข้างซ่อนรอยต่อได้เนียนค่ะในแถวต่อไปมันก็จะเป็น F 2 หลักรวบขั้นด้วยโซ่4แล้วก็โซ่3
ในลายก็จะเหลือ6หลักนะคะ เราเลื่อนห่วงเข้าไปในช่องนี้1ครั้งเสร็จแล้วก็ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงไปที่เดิมปลด2รวบขั้นงานด้วยโซ่4แล้วก็ F ลงไป2หลักรวบพร้อมกันปลดค้างไว้ครั้งที่1ปลดค้างไว้ครั้งที่2รวบ1 2 3แล้วก็เว้น1หลักปักลงในหลักถัดไปให้ครบทั้ง6หลักค่ะได้ครบ6หลักออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิม1 2 3 F ลงไปในนี้ครั้งที่1ปลดค้างไว้ครั้งที่2ปลดค้างไว้แล้วก็รวบขั้นงานด้วยโซ่4 F 2หลักรวบพร้อมกันลงที่เดิมแล้วก็โซ่3ไปถักในลายนะคะจะเหลือ6หลักถักไปเรื่อยๆนะคะจนถึงจุดใต้รักแร้เราถักยาวมาจนถึงใต้วงแขนนะคะออกจากฐานดอกใหม่ก็โซ่3แล้วก็ปัก F เว้น1หลักลงในหลักถัดไปค่ะดึงขึ้นมาปลดเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายก็จะเหลือ6หลักนะคะนี่ค่ะเหมือนกันกับที่ผ่านมาแถวนี้นะคะโซ่3แล้วก็ลงในนี้เหมือนเดิม F 2หลักรวบพร้อมกันโซ่4 F 2หลักลงที่เดิมรวบพร้อมกันออกจากฐานดอกก็โซ่3แล้วก็ถักเว้น1หลักตักด้านหน้าขึ้นมา F 6หลักค่ะครบ6หลักโซ่3แล้วก็ลงฐานดอก F ลงไป2หลักรวบพร้อมกันโซ่4 F 2หลักรวบลงที่เดิมออกจากฐานดอกก็โซ่3นี่ค่ะแล้วก็ลงลายนะคะอย่าลืมว่าเว้น1หลักแล้วก็หลักสุดท้ายค่ะถักวนไปจนถึงวงแขนฝั่งนี้เราก็ถักเหมือนเดิมฐานดอกแล้วก็เว้น1หลักปักลง6หลักถัดไปแล้วก็ฐานดอกลงในนี้ถักวนไปนะคะเดี๋ยวเรามาจบแถวอีกครั้งตรงกลางอกเราถักวนรอบตัวจนมาถึงจุดคอวีเราจะจบแถวนี้โซ่3ปักเข็มเข้าไปตรงจุดรวบที่เราเริ่มงานแล้วก็ดึงผ่านจบแถวนี้ค่ะในแถวต่อไปเราก็ดูลายก็จะเป็น F โซ่2 F 4หลักนะคะเราจะได้งาน3ช่องแล้วในลายก็จะเหลือ F 4ตัวขั้นด้วยโซ่3ค่ะเลื่อนเข็มเข้าไปดึงผ่านขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1ขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ F ลงที่เดิมเราได้1ช่องแล้วนะคะโซ่2 F ลงไปรวมโซ่อันนี้ก็เป็นหลักที่3โซ่2 F ตัวที่4ลงไปนี่นะคะเราก็จะได้3ช่องแบบนี้จะเข้าลายโซ่3 F ค่ะเว้น1หลักตักลงหลักถัดไปให้ครบทั้ง4หลักถัดไปนะคะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายในแถวนี้เราก็จะได้ F 4หลักนะคะอยู่บนนี้ออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิมนี่ค่ะ F ลงไปในฐานดอกโซ่2นะคะ4ตัวจะได้3ช่อง
โซ่สองต่อไหมนะคะเราก็ต่อแบบลูกทุ่งแบบนี้ไปเลยง่ายดีกะว่าให้มันอยู่ด้านหลังแอบงานนะคะโซ่สามแล้วก็ถักลายค่ะเว้น1 หลักตักหลักที่2ออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ถักแบบนี้นะคะวนรอบตัวถึงใต้วงแขนก็เหมือนกันค่ะเว้น1 หลักปักลงหลักนี้ค่ะ4 หลักแล้วก็ถัก F 4 ตัวขั้นด้วยโซ่2ลงในฐานดอกถัดไปนะคะถักเหมือนกันนี่ค่ะวนรอบตัวจนมาจบแถวเราถักวนมาจนถึงคอวีก็จบแถวด้วยโซ่3แล้วก็ปักเข็มไปที่โซ่3ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่2นะคะดึงผ่านในแถวต่อไปก็ดูงานก็จะเป็นเม็ดข้าวโพดโซ่5เม็ดข้าวโพด3เม็ดจะได้โซ่5 2ห่วงโซ่3ในลายก็จะเหลือ2 หลักนะคะเลื่อนเข็มเข้าไปในช่องแรกโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงไปที่เดิมอีก3ตัวรวมโซ่ก็เป็น F 4 ตัวแล้วก็ถักเม็ดข้าวโพดค่ะเกี่ยวลงไปในหลักแรกเนี่ยตรงโซ่เนี่ยแล้วก็โซ่5แล้วก็ถักเม็ดที่2 F 4 หลักขั้นงานด้วยโซ่5แล้วก็ F 4 หลักลงช่องสุดท้ายข้าวโพดเม็ดที่3นี่เราถักโซ่3เลยนะคะแล้วก็ลงในลายเว้น1 หลักปักลงในหลักที่2แล้วก็หลักที่3แถวนี้ก็จะเหลือ F 2 หลักออกจากลายก็โซ่3แล้วก็เริ่มถักเม็ดข้าวโพดถักแบบนี้นะคะสลับกันไปวนรอบเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวถักเวียนมาจนสุดแถวก็จบงานด้วยโซ่3แล้วก็ซีดึงผ่านตรงจุดรวบตรงเม็ดข้าวโพดเนี่ยดึงผ่านค่ะในแถวต่อไปเราก็ถักตามลายก็จะมี F 12 หลักนะคะลงในโซ่5เนี่ยช่องละ6 หลักค่ะแล้วเลื่อนเข็มเข้าไปในห่วงก่อนโซ่3แทน F หลักแรกแล้วก็ F อีก5 หลักลงไปในห่วงนี้รวมโซ่ก็เป็น F 6 หลักแล้วก็ข้ามมาถักในช่องนี้ก็ถักเหมือนเดิมนะคะตามลายของเราเลยแต่เดี๋ยวเราจะถักให้ดูจนสุดดอกนี้นะคะครบ6 หลักออกจากลายก็โซ่3ทีนี้บนยอดนี้ก็จะเหลือ F 1 หลักลงไปตรงกลางเลยค่ะ1 2 3แล้วก็ลงในดอกถัดไปเลย F 6 หลักลงในช่องแรกแล้วก็ F อีก6 หลักลงในช่องถัดไปถึงบนยอดนี้ก็โซ่3แล้วก็ F ลงในตรงนี้นะคะถักวนรอบเดี๋ยวเรามาจบแถวเราถักมาจนสุดแถวจบงานแถวนี้ด้วยโซ่3เหมือนเดิมแล้วก็ซีดึงผ่านตรงโซ่3ที่เราขึ้นงานนะคะนี่ค่ะสำหรับแถวถัดไปนะคะเราก็จะเลื่อนเข็มโซ่7 ขั้นนะคะสำหรับฐานดอกถัดไปนั่นเองเราจะถักให้ดูแค่นี้นะคะเลื่อนเข็มค่ะมาในหลักที่2แล้วก็ขึ้นงานตรงนี้เลยด้วยโซ่3แล้วก็ F ลงในหลักถัดไปรวมโซ่นะคะแถวนี้ก็จะได้ F 10 ตัวเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายค่ะ
ขั้นงานได้โซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็มา F ลงนะคะ หลักที่2เว้นหลักแรกตักหลักที่2ขึ้นมานี่นะคะแล้วก็ถักลงไปให้ครบทั้ง10หลักแถวนี้ก็จะขั้นงานได้โซ่7สำหรับฐานดอกถัดไปก็จะขึ้นตรงนี้นะคะถักวนไปจนสุดแถวแล้วก็มาซีดึงผ่านกับโซ่3แถวถัดไปก็จะเป็น8เป็น6เป็น4เป็น2เป็น1นะคะถักวนไปซ้ำๆแบบนี้นะคะสำหรับความยาวให้เพื่อนๆถักความยาวตามต้องการเลยนะคะแต่ถ้าจะตามสาวน้ำมนต์เราจะถักประมาณถึงใกล้ๆช่วงสะดือนะคะเสร็จแล้วเราจะมาปล่อยชายให้เป็นเหมือนเอวหางปลานะคะเราจะถักขยายตรงช่วงปลายค่ะเรามาดูงานกันนี่นะคะ19ถ้ายืดก็ถึง40ใส่ได้เลยนะคะเสื้อตัวนี้สำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินเราขอจบไว้แค่นี้นะคะให้เพื่อนๆถักความยาวตามต้องการเลยค่ะส่วนใครจะตามสาวน้ำมนต์เราถักต่อออกมาประมาณ6แถวนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงช่วงดอกที่7ค่ะถักไปนะคะ